ผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะครับก็ถึงคิวนะครับของเจ้าเครื่องมิลลิ่งเครื่องนี้ครับผมโอเคนะครับเครื่องมิลลิ่งเครื่องนี้นะครับผมก็ได้นะครับซื้อมานะพร้อมกับเจ้าเครื่องกึ่งเครื่องนี้แหละครับมาพร้อมกันเพราะว่าเวลาเราใช้งานนะครับมันต้องทำงานคู่กันนะครับถ้าเรามีชิ้นงานนะครับหรืองานแก้ไขนะครับที่เราแบบไม่จำเป็นนะครับจะต้องไปถึงขนาดโรงกลึงนะครับในสเปคที่เขาทำได้นะครับก็สามารถจัดการนะครับได้ด้วยตัวเองนะครับง่ายๆนะครับด้วยเจ้าเครื่อง2เครื่องนี้นะครับเพราะว่าผมก็มีโปรเจกต์นะครับจะทำพวกจักรยานดัดแปลงรถไฟฟ้าดัดแปลงนะครับซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้พาร์ทบางตัวนะครับที่เราจะต้องเขียนแบบนะครับบางทีอาจจะมาทดลองพูดง่ายๆนะครับก็คือลองผิดลองถูกนะครับในการกว่าจะได้ชิ้นงานนะครับหรือพาร์ทออกมาแต่ละ1ชิ้นนะครับซึ่งก็จำเป็นนะครับจะต้องใช้นะครับเจ้า2เครื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมนะครับในโปรเจกต์หน้าๆต่อไปนะครับผมคราวนี้นะครับมาพูดถึงเครื่องมิลลิ่งกันนะครับเครื่องมิลลิ่งคือเครื่องอะไรนะครับเครื่องมิลลิ่งนะครับก็ความสามารถนะครับพิเศษนะครับของเขานะคือนะครับความแม่นยำนะครับในการทำงานนะครับในแนวแกน x y z ในแกนต่างๆนะครับสมมุติวัตถุนะครับที่เราจะจัดการนะครับเป็นลูกบาศก์นะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเราก็จะสามารถจัดการได้ด้านบนนะครับด้านข้างนะครับกับด้านเจาะนะครับผมกับกันกับเครื่องกึ่งนะครับเครื่องกึ่งจะจัดการวัตถุที่มีลักษณะกลมนะครับก็ขึ้นชื่อว่ากึ่งนะครับก็คือกลมนะครับผมแต่ตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะเหลี่ยมนะครับหรืออาจจะเจาะนะครับเป็นวงกลมได้นะครับก็จะกัดปาดเจาะนะครับได้แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับมาดูนะครับที่สเปคนะครับก็เครื่องมิลลิ่งนะครับตัวเล็กหรือมินิมิลลิ่งนะครับมันจะมีหลายเขาเรียกยังไงหลายราคานะครับผมถ้าเป็นมินิเอาแบบในคาร์ดมินิเลยนะที่ผมซื้อมานะครับตัวนี้ก็จะราคานะครับอยู่ประมาณ30,000ต้นๆนะครับผมซึ่งจะแตกต่างนะครับจากเครื่องอื่นนะครับเครื่องอื่นก็จะราคาถูกลงนะครับเพราะว่ามีข้อแตกต่างกับพวกมอเตอร์นี่นะฮะมอเตอร์เป็นมอเตอร์บัสเลตนะครับ500วัตต์220โวลต์นะครับบัสเลตก็คือมันไม่มีแปลงถ่านนะครับก็คือตัดเรื่องการเซอร์วิสเรื่องแปลงถ่านไปเลยนะครับแล้วก็กำลัง500วัตต์220โวลต์นะครับเหมือนเดิมครับผมสามารถเสียบปลั๊กนะครับที่ไหนก็ได้นะครับภายในบ้านเราไม่ต้องแปลงนะครับคือถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับเป็นตัวใหญ่จะต้องเป็นไฟนะครับ3 เส้นนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟ AC 220ปกติทั่วไปนะครับผมโอเคนะครับมาดูสเปคนะครับคร่าวๆนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมอเตอร์นะครับ500วัตต์ดูด้านหน้าเนี่ยมอเตอร์500วัตต์นะครับ50เฮิร์ตซ์นะครับ230 220ได้หมดนะครับโวลต์นะครับผมคราวนี้มาดูเฟกมิลลิ่งนะครับเฟกมิลลิ่งก็คือหัวปาดหน้านะครับหัวปาดหน้านะครับก็คือมันจะเป็นเอาไว้ปาดพวกฝาสูบนะครับหรืออะไรที่เรียบๆที่ใช้ปาดด้านบนให้เรียบนะครับผมสมมุติว่านี่นะกล่องนี้นะครับผมต้องการจะเอาชุดนี้ออกนะครับอันนี้สมมุตินะครับผมก็ใช้การปาดอย่างเงี้ยไล่ไปนะครับหรือผมต้องการให้ความหนาเนี่ยลดลงนะครับผมลดลงมาสัก1เซนติเมตรอย่างเงี้ยผมก็จะปาดไล่ไปอย่างเงี้ยครับสลับฟันปลาไปเรื่อยนะจนได้ขนาดที่ผมต้องการนะครับอันนี้คือเฟกมิลลิ่งนะครับการปาดหน้านะครับจับดอกปาดหน้าได้สูงสุด35มิลลิเมตรนะครับผมดอกเจาะนะครับนี่นะฮะหัวเจาะนะครับได้ถึง16มิลลิเมตรนะครับนี่ตัวนี้สเปคก็เขียนไว้เลยนะครับแล้วก็ที่ไม่ได้เขียนนะครับก็คือเป็นเอ็นมิลนะครับดอกกัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับในการเปลี่ยนหัวเนาะดอกเอ็นมิลนะครับดอกกัดนะครับก็คือกัดเซาะร่องเพื่อนๆเคยเห็นอาร์มมอเตอร์ไซค์ไหมนะฮะที่มันจะมีร่องนะครับใส่กับเพลานะครับแกนล้อนะครับเพื่อตั้งโซ่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนั้นคือกัดร่องประมาณนั้นนะครับอันนั้นคือเราจะใช้ดอกเอ็นมิลนะครับผมโอเคนะครับความเร็วรอบนะครับตัวนี้นะครับนี่นะสามารถทำได้ที่100นะครับถึง 2,500 รอบนะครับ RPM ตัวนี้นะครับน้ำหนักรวมตัวเครื่องครับ60กิโลหนักนะครับ60กิโลก็สาวๆคนหนึ่งถ้าใครอุ้มได้ก็ยกเครื่องนี้ได้นะครับ ขำๆนะครับผมระยะเคลื่อนนะครับของเทเบิลนะครับเทเบิลเนี่ยชุดเนี้ยนะครับเขาเรียกเทเบิลนะครับก็อยู่ที่300มิลลิเมตรนะครับคูณ130แล้วก็คูณ180นะครับผม
โอเคนะครับระยะแกน x y z นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือว่าสามารถกัดปาดหน้านะครับเฟกมิลลิ่งนะครับแล้วก็เอ็นมินอยู่ในช่วงนี้อยู่ในลูกบาศก์นี้นะครับถ้ามันเกินก็โอเวอร์โหลดนะครับของเจ้าเครื่องนี้ไปแล้วโอเคนะครับนอกเหนือจากแกน x y z นะครับที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถนะครับเอียงองศานะครับสำหรับกัดนะครับองศานะครับได้นะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับโดยการขันน็อตนะครับเบอร์นี้เลยนะครับผมเบอร์36นะครับด้านหลังเครื่องนี่นะครับจะมี1ตัวนะกดลงไปนะครับแรงพอสมควรนะอุปกรณ์พวกประแจพวกนี้แถมมาในชุดนะครับโอเคนะครับในการปรับตั้งองศานะครับในการเอียงนะครับสามารถเอียงได้นะครับที่เสานะครับของตัวมอเตอร์นี้ได้เลยนะครับก็นี่นะครับมีสเกลบอกนะครับว่าจะเอากี่องศานะครับสมมติ10องศาเห็นไหมฮะ10องศา20องศานะครับแล้วเราก็ขันล็อกนะครับสำหรับงานนะครับที่เราต้องกัดนะครับเป็นองศาตัวนี้นะครับก็จะเอียงตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับนี่ก็คือการเอียงองศานะครับของตัวแท่นมิลลิ่งตัวนี้นะครับก็สามารถเอียงนะครับได้สูงสุดถึง45องศานะครับแต่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับพอผมเอียงไปที่45องศานะครับผมจะใช้น้ำหนักกล้ามแขนนะครับดึงไว้ดูดีๆนะครับนี่นะครับเขาก็จะล้มไปนะครับด้วยน้ำหนักนะครับที่ถ่ายเทนะครับไปด้านข้างนี้นะครับก็แนะนำนะครับถ้าท่านใดนะครับจะกัดองศานะครับแนะนำเลยนะครับนี่นะครับถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ยึดติดกับโต๊ะก็คือให้มันมั่นคงแข็งแรงดีกว่าตัวนี้นะครับออกแบบมาให้เพื่อวางไว้เฉยๆเนาะพอดีแท่นนะครับของเทเบิลนะครับเป็นแนวนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเข้ามาหาตัวผมเนี่ยครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนี่อาจจะรับน้ำหนักนะครับในการเอียงครั้งนี้ได้นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นแนวนี้นะครับผมนี่แนวมาหาตัวผมนะเห็นไหมถ้าผมปล่อยมือนะครับมันก็จะล้มนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกลับคืนนะครับตัวนี้ข้อควรระวังนะครับคือคลายน็อตแล้วมันล้มเลยนะครับไม่มีเบรกไม่มีสโลว์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับให้ประคองไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมตั้งกลับคืนนะครับเป็น0โอเคนะครับผมก็ทั้งหมดในชุดนี้นะครับก็จะมีปากกามาให้นะครับนี่นะครับหรือเราจะดัดแปลงนะครับเป็นตัวอื่นนะเอาใส่แทนได้บนเทเบิลนี้เลยนะครับมีสเกลนะครับตรงนี้ก็คือตรงตัวเลยนะครับเป็นมิลลิเมตรนะครับตรงๆเลยแต่ถ้าเป็นสเกลหมุนพวกนี้นะครับอัตราส่วนจะอยู่ 0.025 นะครับต่อ1ช่องนะครับเดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันลงลึกนะครับผมโอเค